ในมหาสมุทรมนุษย์เคยกลัวสัตว์ประหลาดที่ซ่อนอยู่ในความมืดใต้น้ำแต่ในจักรวาลมีบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นมันไม่มีฟันไม่มีกรงเล็บไม่มีดวงตาแต่เมื่อมันหิวมันสามารถฉีกดาวทั้งดวงออกเป็นชิ้นๆได้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files วันนี้เราจะไม่พูดถึงสัตว์ประหลาดใต้ทะเลเราจะพูดถึงสิ่งที่อยู่ในอวกาศสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อมันว่า Tidal Disruption Event หรือถ้าจะแปลตรงๆคือเหตุการณ์ที่แรงน้ำขึ้นน้ำลงฉีกทุกสิ่งออกจากกันแต่ในที่นี้สิ่งที่ถูกฉีกออกไม่ใช่เรือไม่ใช่สิ่งก่อสร้างมันคือดาวฤกษ์ทั้งดวงและผู้ที่ทำมันคือหลุมดำก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าหลุมดำไม่ได้ดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองตลอดเวลาหลุมดำที่นั่งนิ่งๆอยู่กับที่ไม่ได้อันตรายกว่าดาวฤกษ์ทั่วไปถ้าเราเปลี่ยนดวงอาทิตย์เป็นหลุมดำที่มีมวลเท่ากันโลกก็จะยังโคจรอยู่ในวงโคจรเดิมไม่ถูกดูดไม่พังทลายแค่มืดลงเท่านั้นปัญหาคือเมื่อบางสิ่งเข้าใกล้หลุมดำมากเกินไปลองจินตนาการดูครับดาวฤกษ์ดวงหนึ่งลอยอยู่ในอวกาศมาหลายพันล้านปีแต่วันหนึ่งวิถีโคจรของมันเปลี่ยนไปนิดหนึ่งบางทีเพราะแรงโน้มถ่วงของดาวดวงอื่นบางทีเพราะการชนกันของกาแล็กซีและดาวดวงนั้นก็เริ่มเคลื่อนที่เข้าหาหลุมดำช้ามากอาจใช้เวลาหลายล้านปีแต่เมื่อมันเข้าใกล้ถึงจุดหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันกลับแรงโน้มถ่วงของหลุมดำไม่ได้ดึงดาวทั้งดวงเท่ากันทุกจุดด้านที่อยู่ใกล้กว่าถูกดึงแรงกว่าด้านที่อยู่ไกลกว่าถูกดึงน้อยกว่าผลคือดาวดวงนั้นถูกยืดออกช้าในตอนแรกแล้วเร็วขึ้นจนดาวที่เคยเป็นทรงกลมกลายเป็นเส้นยาวของก๊าซร้อนที่ถูกดึงเข้าหาหลุมดำนักวิทยาศาสตร์เรียกกระบวนการนี้ว่า spaghettification การกลายเป็นสปาเกตตี้ดาวฤกษ์ทั้งดวงกลายเป็นเส้นก๊าซร้อนยาวหลายล้านกิโลเมตรแต่หลุมดำไม่ได้กลืนดาวทันทีครับนั่นแหละคือสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก๊าซที่กลายเป็นสปาเกตตี้ไม่ได้ตกตรงเข้าหลุมดำโดยตรงมันวนรอบหลุมดำก่อตัวเป็นแผ่นก๊าซร้อนระอุหมุนวนที่เรียกว่า accretion disk จานพอกพูนก๊าซหลายร้อยล้านองศาหมุนรอบหลุมดำส่องสว่างกว่าดาวฤกษ์100,000 ดวงรวมกันและหลุมดำก็ค่อยๆกินสิ่งที่เคยเป็นดาวฤกษ์ดวงนั้นทีละนิดเป็นเวลาหลายเดือนบางครั้งหลายปีตอนนี้จะบอกให้ชัดขึ้นครับว่าขนาดของสิ่งที่เรากำลังพูดถึงคืออะไรหลุมดำที่ฉีกดาวได้แบบนี้ไม่ใช่หลุมดำเล็กๆมันคือ supermassive black hole หลุมดำมวลยิ่งยวดที่มีมวลตั้งแต่1 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ไปจนถึงหลายพันล้านเท่าและหลุมดำพวกนี้นั่งอยู่ใจกลางของกาแล็กซีแทบทุกแห่งรวมถึงใจกลางของกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราด้วยชื่อของมันคือ Sagittarius A Star มีมวล4 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์และมันนั่งเงียบๆอยู่ห่างออกไป 26,000 ปีแสงจากเราตรงนี้ต้องหยุดคิดสักครู่ครับหลุมดำที่นั่งนิ่งๆเฉยๆอยู่นั้นนักวิทยาศาสตร์เรียกว่า dormant หรือหลุมดำที่นอนหลับมันไม่ทำอะไรไม่ส่งแสงไม่ส่งพลังงานแทบมองไม่เห็นด้วยกล้องโทรทัศน์ใดๆแต่เมื่อมีดาวดวงหนึ่งเดินเข้ามาใกล้หลุมดำที่นอนหลับมาหลายล้านปีก็ตื่นขึ้นและนั่นคือสิ่งที่เจมส์เว็บสเปซเทเลสโคปเพิ่งค้นพบครับในปี 2025 กล้องโทรทัศน์อวกาศที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างส่องผ่านฝุ่นและก๊าซหนาแน่นของกาแล็กซีห่างไกลและพบสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหลุมดำที่นอนหลับมานานอยู่ใจกลางกาแล็กซีตื่นขึ้นมากินแล้วนอนหลับต่อนักวิทยาศาสตร์จาก MIT พูดถึงการค้นพบนี้ว่าสิ่งที่เจมส์เว็บเห็นไม่เหมือนอะไรที่เราเคยเห็นมาก่อนหลุมดำที่เราคิดว่านิ่งเฉยกลับกลืนดาวแล้วกลับมานอนหลับอีกครั้งแต่มีบางอย่างที่ค้นพบในปี 2024 ที่น่าสะพรึงกว่านั้นครับในเดือนสิงหาคม 2024 กล้อง Zwicky Transient Facility ในแคลิฟอร์เนียตรวจพบแสงวาบสว่างในกาแล็กซีห่างออกไป600 ล้านปีแสงมันสว่างอย่างไม่น่าเชื่อทีมนักวิทยาศาสตร์รีบนำกล้อง Hubble Chandra X-ray Observatory และ Very Large Array ไปส่องแล้วพบว่านั่นคือเหตุการณ์ฉีกดาว Tidal Disruption Event แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมันคือตำแหน่งที่มันเกิดขึ้นการฉีกดาวครั้งนี้ไม่ได้เกิดที่ใจกลางกาแล็กซี
มันเกิดห่างออกมา 2,600 ปีแสงจากใจกลางแปลว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดไม่ได้อยู่กับที่มันกำลังเดินทางกำลังล่องลอยอยู่ระหว่างดาวเหมือนนักล่าที่ออกหาเหยื่อในที่โล่งนักดาราศาสตร์ตั้งชื่อเหตุการณ์นี้ว่า AT2024 TVD และมันคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ตรวจพบหลุมดำที่กำลังเดินทางอยู่นอกใจกลางกาแล็กซีย้อนกลับมาที่ภาพของเหตุการณ์ฉีกดาวครับเมื่อดาวถูกฉีกออกก๊าซร้อนวนรอบหลุมดำกลายเป็น accretion disk ส่วนหนึ่งของก๊าซนั้นถูกเร่งความเร็วจนใกล้ความเร็วแสงแล้วถูกพ่นออกมาจากขั้วของหลุมดำเป็นลำแสงพลังงานสูงที่เรียกว่า relativistic jet ลำแสงนั้นยาวได้หลายปีแสงร้อนกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์หลายสิบเท่าและมันพุ่งออกมาจากขั้วของหลุมดำทั้งขึ้นและลงเป็นหลักฐานว่าในขณะที่หลุมดำกำลังกินมันก็กำลังพ่นพลังงานออกมาด้วยนักวิทยาศาสตร์ประมาณว่าในจักรวาลที่เราสังเกตได้มีเหตุการณ์ฉีกดาวเกิดขึ้นราว1 ครั้งต่อ 100,000 ปีในกาแล็กซีแต่ละแห่งฟังดูน้อยแต่เมื่อคิดว่าในจักรวาลที่สังเกตได้มีกาแล็กซีราว2 ล้านล้านแห่งแปลว่าในทุกวินาทีที่คุณอ่านประโยคนี้มีดาวฤกษ์ดวงหนึ่งในจักรวาลกำลังถูกหลุมดำฉีกออกเป็นเส้นสปาเกตตีอยู่ในนี้ตอนนี้ขณะที่เราคุยกันและตอนนี้ขอถามคำถามที่ไม่มีคำตอบครับ Sagittarius A Star หลุมดำที่อยู่ใจกลางกาแล็กซีของเราห่างออกไป 26,000 ปีแสงมันนั่งเงียบๆอยู่มาหลายล้านปีแล้วแต่เจมส์เว็บเพิ่งพบว่าหลุมดำที่เราคิดว่านอนหลับอาจตื่นขึ้นได้โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าและ AT2024 TVD พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหลุมดำไม่ได้อยู่กับที่เสมอไปมันล่องลอยได้มันเดินทางได้คำถามที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีคำตอบคือในจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่เรายังสำรวจได้แค่เศษเสี้ยวนิดเดียวมีหลุมดำที่กำลังล่องลอยอยู่อีกกี่ตัวที่เรายังไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนในคลิปต่อไปของเราจะพาคุณไปพบกับความลึกลับอีกชนิดหนึ่งจากจักรวาลที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งเริ่มเข้าใจมันครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันที่ Unknown Files